วัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็บรรยากาศสบายๆในบ้านนะครับ แล้วก็ทำอาหารที่มันง่ายๆ แล้วก็เรามีซอสอะไรอยู่แล้วก็จะนำมาใช้นะครับเราจะเริ่มนะครับวันนี้คาดว่าหลายๆคนถ้ารู้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างอาจจะเข้าใจแล้วว่ามันคือเมนูอะไร ดังนั้นไม่พูดพร่ำเราจะทำเลยนะครับเตรียมน้ำต้มนะผักเราเยอะนะอันนี้เป็นเมนูสำหรับมังสวิรัตินะครับคือเราจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยแต่ว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่อาหารเจนะมันเป็นแค่มังสวิรัติมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการกินเนื้อสัตว์นะครับแต่ว่ากินผักเยอะๆแต่ไม่ใช่เจไม่ได้มีเรื่องของบาปบุญคุณโทษมาเกี่ยวข้องครับผมโอเคจุดเริ่มต้นที่เราจะใช้นะครับมันจะมีหอมซอยนะใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าในนี้มีบรรยากาศอันเดียวที่เป็นเนื้อสัตว์ก็คือเคยไหมคะเราใส่เคยไปประมาณสักเดี๋ยวเค็มว่ะคราวก่อนนี้ไปทำที่บริษัทน้องพรก็เค็มค่ะบ่นกันอื้อซ่าเลยว่าเค็มค่ะเราใส่ไปแค่ความหอมแล้วกันนะหอมกรุนโอเคน้ำก็ใกล้เดือดแล้วนะครับทีนี้ส่วนผสมที่หยิบมาใช้แน่นอนคุณย่าตอนนี้อยู่ในตำแหน่งของผู้ส่งเสริมการขายนะครับของน้องพรพอดีเขาน่ารักอ่ะเขาก็เลยช่วยสุญญาโดยการให้สุญญาทำรายการแล้วก็สนับสนุนสินค้าของเขานะครับดังนั้นซิลอย่างดีอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าโขลกสามเกลอนะครับโขลกสามเกลอในนี้มันจะมีส่วนในนี้มันจะมีส่วนผสมของรากผักชีนะครับพริกไทยแล้วก็กระเทียมทีนี้ก็งงกันนะสิรสชาติอะไรของมึงแกงเลียงไม่ใช่แกงเลียงเราก็จะลองใส่ไปนะครับด้วยถ้าเป็นเราโขลกด้วยน้ำแกงประมาณสักครึ่งหม้อแบบนี้นะเราก็จะใช้กระเทียมสักประมาณ 4-5 กลีบนะครับเทียมใหญ่นะแล้วก็พริกไทยน่าจะอยู่ประมาณสักช้อนหนึ่งส่วนรากผักชีไม่เกี่ยวแต่คราวนี้เขามีเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่เราจะลองดูว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะใช้1ช้อนโต๊ะนะครับโอเคละลายไปก็อยากรู้เหมือนกันจะมีรสชาติของหอมแดงนะครับนำโดกแล้วก็กลิ่นกะปิกลิ่นเคยไหมล่ะความจริงแล้ว3เกลือนะครับที่มีส่วนผสมของรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเนี่ยฮะเหมาะมากสำหรับต้มจืดนะแต่ว่าวันนี้เราจะลองอะแดปดูมันก็โอเคนะกลิ่นก็ใช้ได้นะแต่รู้สึกว่ากะปิจะน้อยไปหน่อยละเคยน้อยไปหน่อยผักที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือมีฟักทองมีข้าวโพดอ่อนนะแล้วก็บวบนะครับใส่พริกนิดหน่อยเพื่อความสู้ซ่านะแล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยครับคือใบมังรักนี่เท่าที่ทราบมานะแล้วก็ประสบการณ์ตรงก็คือเขาบอกว่าแม่ลูกอ่อนเนี่ยหลังคลอดเนี่ยให้ทานแกงเลียงเยอะๆนะเพราะว่ามันช่วยทำให้กระตุ้นน้ำนมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับใส่ก่อนเลยก็คือใส่ข้าวโพดนะขณะที่มันเดือดแล้วเราจะปรุงรสแล้วนะครับเราจะประหยัดน้ำปลานะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ใส่ไปเยอะพอสมควรเลยเดียวแต่เค็มอันนี้แก้ง่ายเพราะใส่น้ำลงไป แค่ใส่น้ำลงไปใส่พริกไปด้วยเลยเวลาได้ทำอาหารนี่
มันเพลิดเพลินนะเพลินจนกระทั่งจะลืมแล้วว่าใส่อะไรบ้างอ้าวตัดหวานนะจ๊ะเป็นคนหวานหวานทีนี้น้ำขนาดนี้เนี่ยถ้าใส่หวานเกินไปมันอาจจะเป็นขนมได้มันจะกลายเป็นดังนั้นเราก็ใส่นิดหน่อยพอตามด้วยฟักทองเราเน้นผักนะครับเราไม่เน้นเนื้อสัตว์กันนะครับที่บ้านเราโอเคทีเนี้ยเดี๋ยวจะลองชิมนะมันจะต้องออกมาแบบเฮ้ยสามเกลือของเราไม่ผิดเพี้ยนเลยมันก็โอเคมากๆเลยครับบอกเลยโอเคแล้วนะครับเราจะสังเกตที่เนื้อของผักนะถ้ามันยังเป็นสีแบบนี้ครับยังดูแบบขุ่นๆอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่ามันยังไม่ค่อยสุกแต่จริงๆเราถามว่าเราต้องการความสุกจนกระทั่งมันเละไปเลยไหมไม่เราไม่ต้องการสิ่งนั้นนะครับผักอะไรควรใส่ก่อนผักอะไรควรใส่ทีหลังไม่ใส่ใบมังลักก่อนเพราะใบมังลักสุกง่ายแล้วก็เวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นเขาจะอยู่ถ้ามันสุกไปเลยกลิ่นก็จะหายครับเทคนิคการทำอาหารไทยหรือจะเป็นที่ไหนๆในโลกก็คงจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อของผักนั้นๆความแข็งความอ่อนเนาะอันนี้ฟักทองยังไม่ได้ที่นะครับดังนั้นเราก็จะรออีกสักนิดนึงนะเราดูแล้วว่ามันน่าจะกรุบๆแล้วนะครับสุกกรุบๆดังนั้นเราก็จะใส่บวบลงไปเลยนะผักบวบโหอันนี้ก็มีประโยชน์สุดๆเลยนะครับโอเครอมันหยบนิดนึงเราก็จะใส่เจ้ามังลักปิดไฟได้เลยโอเคมันเริ่มแล้วมันเริ่มสุกแล้วนะครับจะอร่อยสุดๆคืออะไรรู้ไหมแกงเลียงอะเมื่อมันเดือดป๊อบป๊อบป๊อบแบบนี้นะครับใส่ผักนะยิ่งเยอะยิ่งดีนะจ๊ะใบมังลักเนี่ยบอกเลยหอมโคตรเปียกเสียจ๊ะเช็ดเลยเตาแบบนี้ชอบจังเลยอ่ะแล้วเราก็จะปิดเลยครับปิดไฟว้ากลิ่นหอมไหมปิดไฟเลยครับพอมันเดือดปุ๊บเราปิดเลยครับอ้าวมาดูหน้าตาให้ชัดเจนอีกทีนึงว่ามันน่ากินเพียงใดวันนี้ไม่มีเห็ดแต่ว่าเราจะมีเป็นข้าวโพดมาดูก็วันนี้ลองทำโดยการใช้3เกลือนะครับของผลิตภัณฑ์ของน้องพรมาใช้ผสมซึ่งความแตกต่างของเรานะครับที่เราเทสเนี่ยไม่แตกต่างนะแต่เดี๋ยวเราจะให้จอมเทสกับลูกเทสอีกทีหนึ่งว่าพวกเขาทานแล้วรู้สึกอะไรบ้างวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมแม้ว่ามันจะไม่ใช่รายการที่แบบฟู่ฟ้าหรือว่าเฮฮาสุดโต่งอะไรก็ตามแต่มันเป็นบรรยากาศง่ายๆแล้วอยากจะบอกว่าคุณมีสิ่งใดที่อยู่ภายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผักเล็กๆน้อยๆสามารถเอามาอัดแอปใช้กับซอสที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นโอเคผลิตภัณฑ์ของน้องพรนี่ถ้ามีครบเซตนะบอกเลยว่าทำอาหารได้หลายอย่างมากๆครับใครที่ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ขอบพระคุณมากๆครับแล้วก็การสนับสนุนของคุณในการกดไลค์กดแชร์เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการขายนั่นคือหมายถึงสนับสนุนเราด้วยแล้วก็ทำให้เราได้มีงานทำครับวันนี้ไปก่อนนะ make it easy บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาทานกันลูกชายเสร็จแล้วแกงเลียงอันนี้เห็นหน้าตามันยังเห็นแล้วตัวเอง ตัวเองมองแต่หน้าเขา ตัวเอง มันเหมือนแกงเลียงที่เราไปกินที่ร้านแพงๆอ่ะแต่เรานึกชื่อร้านไม่ออกรสชาติมันแบบอร่อยครับ แสดงว่า3เกลือนี่รสชาติทำให้ไม่เพี้ยนนะตัวเองไม่ใส่อะไรต่างๆมันแตกต่างจากแกงเลียงทั่วไปคือมันมีรากผักชีเยอะ